Alright สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ว่าจะพากันไปเล่นthe lake go check out the lake ไป view lake ไอ้ซักมากับไอ้ซักเลยนี่ไอ้ซักกับไอ้แกกับนาฬิกาHey, get a drink. I got you. Just get. I wanna. I get them. The watermelon, pineapple, bạc nát. Hey, get sao nhá? Drink. Nam kin. Xin nam. Coconut what? You want coconut too? Coconut? Oh, mực phao. Ông nào mực phao gần đây? Mà mực phao. Tôi lấy rồi kẻ, come on. Okay. Không phên mực nát,ปั่นmực nátตัวนั้นเนี่ยตัวmực nátตัวนั้นmực nát hả nè. Rồi, không phải mực mũ nữa. Không ai sắc phân xíu nha, ai sắc trước nói phải phân mạo rồi anh. What kind of that cousin? What thing suck wanna drink? Kẻ. Even coconut. Coconut. Coconut 2 อันเด้อมะพร้าว2อันเด้อเลย4 จอก Get some refreshment. Look at it. It's connected. I suck? No, you got slide. Slide. จะเสื้อน้ำยังสนามมะพร้าวให้เด้อน้ำมะพร้าววะavocado oh yeah เอา avocado ให้เพิ่นบ่เอาบักนัดเปลี่ยนมะพร้าวเป็นavocado avocado เลย Hey, they got some good chicken wing here and pizza and stuff like that. You hungry though? I'm about to say, I'm looking like I'm hungry now. You want to get something to eat? I mean, here? I'm already done eating already. Or you could get to go. We go eat at what you want then? It's hot outside. Hey, they got shade and They got what? they have shade. I mean, go play with the water too. What? You want some pizza or you want chicken wing or you want they got burrito? Pizza. How big is the pizza? The medium one. What pizza I got? I'm done eating. Yeah, I just done eating. So you want to grab one for you? How much is the big one? The big one is like what? $149. And the medium is what? Medium is $99. Oh, see, I think that's good. No, I don't know. avocado เซเว่นบ่ ใส่เบิร์ดเลยเด้อ ใช่เหรอ ใส่เบิร์ดเลย ข้าวดิ Just pepperoni. ใส่เบิร์ดเลย You know that pepperoni is not like in the steak, right? I don't know. It's sweet, but you could try. You could try. I want something simple. Cheese or pepperoni. Yeah, I like Just cheese. Just get the cheese. Just cheese, okay. Yeah. เอา cheese pizza เลยเหรอ เจ้าหน้าอย่าง cheese ซื้อ ใส่อย่าง ฮะ ใส่อย่างเซฟ ใส่แต่ cheese ซื้อใส่แต่ cheese ซื้อบ่มี เอาตัวใหญ่เลยเหรอ เอา you want large sis? Large or ยังแต่ตัวใหญ่ โอเคเอาตัวใหญ่เลย No. She only did. พอดี3 แสนกับเก่า Yeah, one option. So $3.90. That's like $17. Around 17. But they got all this fruit. Your first time here, sis? No. Oh, you been here before? Yeah, this is Nomon's families. Who? Nomon. Oh yeah? Oh, I don't know. Really? This your first time, Get? You been here? Your first time here? Oh, really? Yeah, I've been here a lot. I went past a couple times. I never come in. Yeah, because they got, I come get the burrito, the chicken, it's good. I mean, it's decent. Oh, Lord. First time you see a girl walking like that? Really? Really? Damn. Like that, can't You must be missing out on something. Right. I see that every day. Well, I don't be out on the street like that. Yeah. First time hot day like this. I
never seen that. Oh really? Yeah, only first time I see it. Oh. Cause you know why? Cause you be in the house. Yeah. I saw a female walking in the street like For this. real. So So you can't see him out if you don't be out, bro. yeah. I never see a girl like dressing like that walking. You know, it's like a U.S. You know. Yeah. No, normal. Yeah. It's like normal, just like we in the U.S. But it's Plus, I walk towards the right there. yeah, big C too. Yeah, feel like you in America right there. The big C right there. They sell America. Yeah, big C. That's popular here in Laos. Big C, medium C, big C, mini. Mini, big C. Oh, okay. You see, mini, big C. Okay. I didn't see that. Yeah, medium, big C. Okay. อันที่ซากินอยู่นี่กับกลับบ้าน Look like big D right there. What do you want? คนที่กินอยู่นี่เปิดใส่บล็อกเลย Yeah, ใส่ข้าวกินเบิร์ดเอาสิเอาเมื่อครับ ใส่กลับเนาะ ใส่กลับไปเลย yeah. Spidey a suck. We say box ใส่ ใช่ไหม กลับ I know language kind of ข้าว that's you น้องพาว Can I suck? How you doing man? น่าจะเป็น ฮะ เล่นจะพูดแล้ว สิพาไปเล่นน้ำเนาะ ไปเล่นน้ ไปเล่นน้ำไปไป ำดีเทลได้ ไปเบิ่งโอ้น้ำนี่งามเลยงามเขาไปเบิ่งเขาตึกเบสไปถามเขาตึกเขาเฮ็ดอีหยังหลาย so we just go chill ไปเบิ่ง we could walk across to the little island they have island over there เขาย่างน้ำมันบ่เลิกมัน2 L เฮานี่นะย่างไปกันหลาย yeah if you want to เราส่งข้าวสารมาเนี่ย เอ้ยใส่อันนี้มันit's hot so มัน ใส่เสียงเลยเนาะ มันสิแห้งไวอยู่หรอ yeah อากาศเดี๋ยวหอด อากาศพอดีงามเลยใช่ I'm gonna take you out there มันอยู่หลังเฮือนเฮานี่นะมันมีน้ำอยู่หั่นมีข้าวตึกเบสข้าวบานแฮข้าวตึกกุ้งอีหยังหั่นนะ ร้านเพื่อนนี่ yeah it's กุ้งยังฮะกุ้งตัวน้อยวะ yeah กุ้งหน่อยไปเบิ่งเขาจะ just go interview them too ไปถามเขาเลยก็มันก็มีLao Art Museum right there Oh wow. yeah it's that It's still right there. yeah it's right there ไปเบิ่ง เอ้ยซื้อฮันซื้ออย่าง ซื้อ What's it? ซื้อหยังเอ่ย บ้านน้ำปัน บ้านน้ำปันอะไร house of house of Baba เปิดมาเฮิงเนี่ยบ่ได้ไงเนี่ย จะปีแล้ว 3-4 ปี 4 ปีแล้วดีเนาะเอ้ยเบิ่ง YouTube อยู่วะ เคย ตามเฮาในติดนะคัสซัน ยังไม่ติดตาม เฮาในติดตามวะเฮา YouTube เพิ่นก็ YouTube เบิดเพราะเฮามาจากต่างประเทศแล้วมาเฮ็ด YouTube มาจากอเมริกามาจาก Texas มันมาจาก California มาฟลอริดามันหลายประเทศแล้วมาอยู่ลาวเลย มาอยู่ลาว มาใส่ชีวิตอยู่แล้ว 4 ปีเนาะเปิดเนาะเพิ่นว่า who you know who's that person there น้องมน น้องมน น้องมนอันนั้นพี่น้องเจ้าเหรอ มน มน อยู่ใส่ แล้วพี่เดี๋ยวนี้เราอยู่โอ้ยโมโหใกล้ตังละ บอกมีจัง คนที่โซ่ผู้ใหม่ Y'all might know each other No I know she brought me here รับพาข่อยมานี่ แม่นบ่ เราเห็นเสริมสวยอ่ะ โดย อันนั้นคนผู้จัดการบ้านเดียวกัน โอ้โดยเรามาคุยพี่น้องเรา พี่น้องโมเป็นพี่น้องกันวะนะ เดี๋ยว เพราะฉะนั้นตัวนี้ จัดการ คนรักก่อนนะ แมนดาโกโก้ จริงๆแล้วอาหารนี้แบบขายดีอยู่บ่แบบคนมายังดีอ ใคร ยู่บ่ ดีอันตะกี้เขาเปิดอยู่ทางงอนนานตลาดเห็นบอกทานทูไน เฮ้ยมันก็ยังมีอยู่ตัว ทูไนก็ยังมีอยู่ ซีนหลานจุดทั้งหลังแม่นบ่แต่ก็เป็นตัวที่1บ่หั่นน่ะแต่ตัวที่2เนี่ยนะ แมนตัวนี้ โอ้ expand เลยขาดเลย ตอน นะ นั้นขายอยู่ฮันได้10 ปีอ่ะเรามาขายอยู่นี่ได้4 ปี โอ้ว้าว ว้าว โอ้ไลฟ์ปีเนาะ เป็นหลายปีเนาะเฮ็ดมาหลาย มันให้สิบิซี่ มันมีแขกหลายอยู่บ่ อยู่นี่บอก busy แม่นเนาะ busy เลย เรื่อยๆลูกค้าก็มาหลายตะกี้อยู่หันก็หลายบ้านนี่ก็หลาย โอเค สมัยเป็นลูกค้ามันมาตอนแรก โดย แหม เดี๋ยวถ้าเราไอ้สักเราสักเอาอะโวคาโดของเขากับ
So they got the dessert right here, and all this coconut. Oh, they got cake too here. Look at all the cake. Oh, they got ice cream right here too. They got banana, chocolate cover. Mostly this cool kid come here. No, like in the States too. Mostly like a young generation. วัยรุ่น Yeah. ภาษาลาว วัยรุ่น So they got all the fruit right there. No? So this is the second location. I like it Yeah, it's nice. Got AC. Oh, so you sit here, that's just why I like it look at the car. เบิ่งรถผ่านมา you know, peaceful. I like to watch car pass by. It's peaceful. So I got me a watermelon.เรือเนี่ยพรีโรเมืองลาววันนี้นะมันเป็นอย่างไรล่ะ How the taste? มันจะหวาน little bit sweet though. Little, I know, right? I told to make it kind of spicy. Sweet. Yeah, sweet. It's not like in a steak, right? Yeah, it's different. It's yeah, but It's different. it's the closest we could get. Yeah. Yeah, nice, สบายดี Just try out. And look at sister got a pizza. You got cheese pizza? cheese pizza Cheese pizza. I'll seeมึงนะ like give me the review. How is it compared to Pizza Hut? I said please Oh. please don't let me sweet please I know, right? They do everything sweet over there. Bruh. Oh I can see the sauce what is sauce Yeah. They should use the tomato sauce, but it don't look like the it don't look like tomato sauce. Yeah, the cheese look good, but I don't know about the bun. How is it? How was it? One to 10, sis. 1 to 10. no comment Okay. We understand. Nobody just tastes different, is it? Yeah, everyone have Just different taste taste. different, Yeah. Just taste. it's bad why Everything, right? yeah Even my wing too. I have to tell her. Yeah. I want to ask her Leia what's that sauce because I'll try and make it. sweet that's too sweet Yeah. Oh, yeah. I just had some wing earlier too. I can't eat here. I can't get my wing here. So Sak want some Mexican food. Just try out, is it? Burrito. Chicken burrito. Chicken burrito. A little bit sweet though. Sweet. From kitchen. Oh yeah. Well, this is the closest American we could get to. I don't think so But we gotta travel to the Vien. Yes, Down the city. in the city, but that's like hour drive. But you tell by how it's See the one on the top there, I think it's different one. I think it's that one. yeah. That's why I don't get the beef. I used to have a steak. Even my burrito is sweet too. You think we get a big one? Diabetes. No, it's sweet. Yeah, next time I tell her not to make. Like I told her do my chicken, don't do sweet. Put little spice to it. Spice will kill the sweet, so put some spice. Yeah, just put the what is happening just use the mayonnaise and a little bit hot sauce. And Yeah. put it, you know. เอาสบายดีนะไอ้ซัก สบายดี ที่ทำอีทบนนั้นมาเห็นนี่นะ อ๋อ มาเป็นข้าว เบิ่งผลงามบ่ อยู่นั่นน่ะมันเป็นน้องดอกน้องน้ำนะ ลาวอาร์ตมิวเซียมแล้วญี่ปุ่น แบบงามเนอะ งามแบบธรรมศาสตร์เนาะ เนาะนี่น้องดอกน้องน้ำเนาะ เท่านาเล็กหน่อยเขาหูคนหั่นนะเขาถามยืมเรือเขาหั่นน่ะเขาไปขี่ไปเขาย่างข้ามก็ได้แถวนั้น เฮ็ดเฮ็ดนั่นเฮ็ดบาร์บีคิวเฮ็ดนั่น Yeah เฮ็ดแบบนั้นเนาะ I got a grill เขามี grill อยู่เฮือนเอามานั่ง salad no just get everything set มานั่ง set everything up you know เขาขี่รถไปนั่งอยู่แถวโฮมแถวนั้นก็ได้we could right here but ตึกเบ็ดก็ได้แถวนั้น โอ้ครับนั่งอยู่แถวนั้นก็ได้ Yeah บ่เลยย่างอ้อมมา ไปย่างอ้อมแถวนั้นI go look around มาเบิ่งงัวเบิ่งควาย
Yeah, look at all the cow right here. The cow and over there เป็น Laos Art Museum แถวนั้นมอง the wood corp. No, the kid took me out here, so today I take a Sak and Gare and Nalivan over here. พามาเล่นเนี่ย It's kind of hot here too. Dang, this over here used to be nothing but water, but not bok lai, so we don't have that much rain, so it's not the raining season. Look at all this cow right here. And people come do a picnic over there. Yeah, look at all the cow here. Ooh, it's kind of hot. I should bring my car down here, but I load my yang mung view, some view. And people are hanging out right there. Bring the girlfriend, whatever they come. The bike. Wow, the lake is kind of dry up too. He's come here with the kid. They took me on a boat ride. When she goes swimming too. Get in. Look at all the clam. The baby clam. You know they got little fish over here. Right back of the Laos Art Museum right here. Ain't nobody fishing today. Hey, look at that fish right here. That little fish. Oh. Wow, this thing got really dry up. Can't wait for the rainy season to come. ตอนวันฝนน้ำสิขึ้นมาหลายอยู่แล้วปลาแคลมหลายเด้อเด้อเพิ่นน่ะมีบอกหอยยังสิได้เนาะ Yeah มางุ่มเอาเขามาตึกเอาI think that's a live one right there man ลอยอยู่ฮะ แม่นเหรอฮะ นี่นะมันเปิดอยู่หั่นแม่นบ่ โอ้ก็ไม่งมบ่ เขางุ่มเอาเนาะเนี่ยมันยังเป็นอยู่เด้อหั่นมันแห้งมันตายเบิดเลยเนาะนี่ See it's a lot and the little clam มีหอดกับหอยเรากับหอยแข้งนะ Yeah clam อันนี้ยังเป็นอยู่มันติงอยู่ ตัวแบบน่ะมาโซ Yeah นี่เลยโอ้เข้ากับมะม่วงเหมือนแถวเนี่ย Yeah Get a little minnow เอาไปข้างใน น้ำนี่บ่เลิกแล้วตื่นนะเบิดย่างไป
yeah มันบกมันลบบทันเด้มันห่อนก่อน บ่ห้อยของเราก็มึงบ่เจอ yeah บ่ห้อยก็สิหลายขนาดเลย yeah มากับกินค่ำแล้วมา ว่าสบายดีเนาะเอากุ้งนั่นนี่ตึกเอากุ้งนะเห็ดแบบกุ้งปลาหน่อยหากินธรรมศาสตร์เล่นแถวบ้านเท่านี้นะน้ำก็บริเลิกนะทำแอลนึงนะเห็นเด้ ตัวนี้มันเป็นน้ำไหล กิดคูออฟทู่เหรอนะ ตัวนี้มันเป็นน้ำไหลน้ำธรรมดา เฟิ่นนะ โอ้ก็ห้อยนี่จัง หากุ้งหาปลาหน่อยแบบนั้นนะ โอ้ห้อยนี่หลายขนาดนั้น เนาะแบบหากินธรรมศาสตร์แบบป่านเท่าเลยนี่นะยังมีน้ำเย็น yeah cool off you want ไปอาบน้ำนี่เนาะ น้ำมีขี้ต้มตัวนี้ใส่เกลือ yeah ระวังเหยียบแก้วเหยียบนะโอ้เด็กหน่อยเขาบุซนได้เด็กหน่อย โอ้เหยียบตัวนี้บาดนะ ปลาตีนแลนใส่แล้วนะ ตัวนี้มาห้อยนี่ปาดเลย ปาดขา yeah ห้อยนี่ปาดตีนเลย yeah ปาดตีน อากาศดีมื้อนี้น้ำมันก็อุ่นเนี่ยมื้อนี้เบิ่งเขาใส่อันนะ เบิ่งปลานี่คือสมุนหลายมันก็มีอยู่มันนั่นคนเมาอยู่คู่มือ yeah every day เข้ามาตึก ใหญ่บ่ทันดอก หาเงินเด้ you know เขาให้เอาไปขายตลาดตอนนี้ปลาซิวปลาหน่อยปลาหยังเนาะหากินแบบธรรมศาสตร์เลยเนี่ยpeaceful เลยนี่นะจังไรซักขึ้นหอดยังอยู่ว่ามาเห็นแบบนี้เห็นแบบธรรมศาสตร์ เห็นแบบตามธรรมศาสตร์นั่น ขึ้นหอดมีกาอยู่วะ กากันแบบงามเป็นแบบแนวนึง แบบเป็นแนวหนึ่งเนาะ แบบงามเป็นแนวนึงตัวนี้แบบวันเกิดเมื่อนอนเนี่ยกันงามเป็นตามธรรมศาสตร์ต้นหมอกต้นไม้ก็หลายต้น แม่น จะหากินยังกันไปมาหาออกบอกมันน้องหนอกน้องน้ำไปหนอกไปหน้าแบบตามธรรมศาสตร์แบบน้องไม้เนี่ยก็เห็นบ่เต็มหมดน่ะน้องหมอกน้องไม้ ไปหาเนาะ เก็บหาหรอกเก็บเอา เนี่ยเขาเก็บเอานี่ได้เขาไปขายอยู่เนาะ ตัวนี้มันตายแล้วตัว แบบนี้ได้ งมตัวนี้งมเอา ไปงูว่าเขาสอนเอาหั่นนะอย่างเขาสอนเอานี่เด้อ เพิ่นยังเมี่ยงดองแดง เจ้าก็เคยเอาไปเฮ็ดข่อยกินตัวนึงตัว กิน แม่นบ่เขาซื้ออยู่ห้างแล้วอันนี้แม่นเด้ออันนี้เด้อธรรมศาสตร์เลยนะแกอยู่กะโชว์น่ะลงไปนะไปเราว่างกันเป็นบาตีนบัดยึกขึ้นยันโอ้เขาไหลปลาพุ่นน่ะปลาดิเฮ้ยสิแหละโอ้they got some too they got 2-3 ตัวอยู่ปลาเห็นบ่ตัดบางคนก็เห็นหูบ่เขาเอาเหยื่อในวาน อ๋อแล้วมันมาแล้วก็ดึงขึ้น แล้วก็ดึงขึ้น อ๋อเอาthe food the fish food เนาะมาไปต้องเป็นปาตีลงไปวะนี่ ว่าต้องได้ใส่เกลือใส่เกลือนี่เจ้านั่นหอยกาบหอยมันใส่แล้วได้จ้ะ ก็แบบโคตรหอนเลยโคตรหอน yeah mine too I gotta get cool down first yeah จะน้ำนี่มั้งน้ำ โลโก้หลายคน เนี่ยเจ้าเอ้ย ปลาเค็ง อยู่ใต้มันบูดได้กินดิ อยู่ไต่โอ้มีอึดมีหลายแล้วอยู่ไต่เนาะ เดี๋ยว4 5 ตัว 6 ตัวใส่มองกับปฏิทินเนาะ the logo
เข้าทางนั้นรักษาเฮามีนิดนั่นคือ เนาะ บ่หอยนี่ก็ไปขายกันนี่เนาะหอย ไปขายกัน ถ้าเก็บเอา เอามาเก็บก็ได้คือเจ้ามาเก็บทางนี้ก็ได้ไปเก็บทางน้ำโคน้ำคิมก็ได้น้ำคิมจะรุ่นเฮามันมีตัวเป็นนะหมอนี่นี่ ตัวเพิ่นอยู่มองกลางที่งบมัน ลองงุมเอาแม่แกะครับเอาไปหนึ่งกินเถอะ ตายเบิดเอาเป็นเบ็ดน่ะ เย่ ยอมโตเป็นเบ็ด ยังเป็นใหญ่บ่ทัน เทนาเขาก็ไปซื้อปลามาถอกเส้นนี่ เรารวมเงินกันซื้อมาหลายๆ คนบ่บอกเป็นเลี้ยงเมียน้อยอยู่ว่าไปเมียมาที่ว่าแห้งแล้วเดี๋ยวบ่มาแล้วจังเข้าเราใส่เยอะโอยหาเพิ่นมื้อนี่มาจะ6 โมง ว้า บ่เป็นยังไง 6 โมงพุ่นนะกระมวลด้วยนะเนาะ ก็ม่วนเลย ไหลลอยน้ำยัง มาก็สิจังได๋ล่ะ ใส่สิตามธรรมชาติ ใช่ปลากันใหญ่เต็ม เจ้ามันซื้อดีได้เลยคันเอาไปขายปลาแม่น ถ้าได้ร้อยนี่ คันเป็นโลละ60,000 ปลาธรรมศาสตร์บ่ได้มีอะไร โลนึงก็บ่แพงครับปานนี้นั่นสั่งเจ้าเพิ่นบ่เอาเจ้าว่าโอ้ที่ทำงาน ออร์แกนิกเลยนี่ปลาออร์แกนิกเลยอันนี้ หายเพิ่นก็ไปหามาเบิดมือนั่นเพื่อสิได้หา6ตัวเบิดมือนั่น 60,000น่ะไปซื้อตำยำก็บ่ได้ซ้ำยำก็90แล้วเมื่อย The logo came here all. They say they come here all day. หลายๆอยู่บ่แม่หลายๆอยู่วะนายหนึ่งวะอ๋อมาเบิดมือวะนี่นะอ๋อไรป้ายังขนาดแม่ฮะป้าแบบปลานิ่นปลาเค็งปลานั่นนะอ๋อใช้เบิ้งอะไรบ้างแม่ง่าย ฮะโอ้หากินแบบธรรมศาสตร์เลยนะปลากับปลาธรรมศาสตร์เลยเป็นโลโก้ปลาน้อยแค่ขาย แมนป้าก็ร้ายเติบพี่น้องแม่ป้าแต่ตึกเอาในหนองในสเลกอะไรธรรมศาสตร์แสบได้นี่เนาะเอาไปเพเห็ดปลาแห้งเห็ดปลาโอ้คักนะมาเบิดมือคุณนะไรเท่านี้ได้ก็เลยไล่มันก็ได้ดิได้ก็ได้โอ้เป็นน้ำมือเนาะแมนมันนี่บ่ได้ตัวใหญ่จักตัวเอาไปมุกกินเนาะตัวไหนนะโอ้หลายนะอะไรต้นหน่อยตัวนี้เพิ่นหวานเด้อตัวนี้เอาเบิ่งเพิ่นนี่ก็ทุกอย่างง่ายจะมีบ่อย่างทุกอย่างง่ายมากใช่แม่หลายๆอยู่แม่ขอเบิ่งนะหลายคุณน่ะหลายบ่หลายอันนี้ปลาเค็งปลาตัวนี้กันโอ้ก็ได้หลายเด้อเดี๋ยวนี้ก็พวกกินแล้วนี่กากินแล้วโอ้กัดมีแต่คนมันมานเนาะมาอย่างใหญ่มาอย่างวะปลาเค็งมันน่านตายอยู่อันนั้นปลาเค็งนั้นตายป่านี่ตายไว้ปลากาใส่ปลาเค็งปลานิ่นอันนี้ปลาเค็งบ่มีโอ้มีแต่ปลานิ่นบ่นี่โอ้นี่ปลานิ่นไทยหัวหน้าวะอันนี้ปลาขาวเรียกกรุงไทยหลายคนบ่ได้กินปลาน้อยเยอะน่ะแม่นเนาะขายเพิ่นน่ะเพิ่นอยู่แต่กรุงเทพกรุงไทยหลายเพิ่นบ่ได้กินปลาน้อยเด้บ่ได้กินกินแต่ซีนแต่ไข่กินแต่ซีนนะซีนงัวคุ้ยก้างที่ร้านนั่นคือน้อยๆต่างหลายดิเนาะเขาตัดก้างเด้เขาแพน่ะตัดเป็นออกเบิดนี่ซ้อมออกเบิดนี่แล้วก็แพนี่นะตัวนึงแพตัวน้อยๆแบบกลางหลายขนาดปลาตัวใสแซ่บนี่แล้วได้กินร้องมึงแม่คิดใจเลยเฮ็ดยังกินหั่นนะ
มัน เอาไปแพร่ เอาไปแช่แบบตากแล้วเอาไปตากไง อ๋อ แห้งนะโลนึง300,000 โอ้ คนก็ใต้คนใด7-8โต บ่ก็ไปเฮือนนั่นเฮือนทานเฮือนหยังเขาเจ้าเอาอันจืดแล้วเขาเจ้าใส่ผ้าหั่นนี่เห็นบ่ อ๋อ โหเกือบได้เครื่องทุงอยู่เนาะบ่คือควรมานอยู่มันนี่ บ่หมานนี่น่ะ โอ้กูมื้อได้หลายกว่านี้แม่นบ่นี่ แม่น โอ้ มันอยู่เฮาคือว่าสองมันยิ่งนี่ก็สิฮู้จักตึกปลาได้นี่ผมมองปลาอยู่มันจะละลาย ดูจะหา น้ำกันนี่แหละแต่ว่าอันหนึงกระดุ้งห่างอันหนึงกระดุ้งทีเด้ ก็ว่าโชคดีซะเนาะ เพิ่นทีเพิ่นก็ได้หลายเพิ่นห่างเพิ่นก็ได้น้อย เกือบได้เตรียมทุงเนาะมีแต่ผู้ชายแล้วบ่ ผู้ชายอันมันไปเรียกอื่นเด้จะมาดูเจ้าได้หลายก็ดีบ่ได้เลี้ยงลูกอยู่หัวกับเจ้า เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวตัวแนวลูกเต้าก็บ่ทันได้เอาผัวนะก็ได้เลี้ยงกันแล้วว่ะ แม่นะ เออ เจ้าไรปลายังเนาะ ปลานิ้นแน่ปลากับของปลากา อ๋อหากินแบบธรรมชาติเลย เป็นโกตูรองคือโกตู เห็นไหม ยังบ่เลี้ยงคูณไปเลย เอาเลยขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ตามเฮามามื้อนี้ถือหยุดไปก่อน Thanks everybody for following like comment subscribe catch me in the next video thanks